คุณเคยดูคลิปวิดีโอที่ไม่มีเลือดไม่มีผีแต่กลับทำให้คุณรู้สึกอึดอัดและขนลุกไปจนถึงกระดูกสันหลังไหมครับมกราคมปี 2013 เอลิซาแลมนักศึกษาสาววัย 21 ปีจากแคนาดาตัดสินใจออกเดินทางโซโล่ทริปเพื่อค้นหาตัวเองเป้าหมายของเธอคือแคลิฟอร์เนียเธอเลือกจองที่พักราคาถูกใจกลางลอสแอนเจลิสชื่อของมันคือโรงแรมเซซิลแต่สิ่งที่นักท่องเที่ยวอย่างเธออาจจะไม่เคยรู้เลยคือโรงแรมแห่งนี้ตั้งอยู่ติดกับย่านสกิดโรว์ซึ่งเป็นดงอาชญากรรมและคนไร้บ้านที่อันตรายที่สุดใน LA ยิ่งไปกว่านั้นโรงแรมเซซิลยังมีประวัติศาสตร์ที่อาบไปด้วยเลือดครับมันเคยเป็นรังซ่อนตัวของริชาร์ด รามิเรสฆาตกรต่อเนื่องฉายา Night Stalker ที่กลับมาทิ้งเสื้อผ้าเปื้อนเลือดที่นี่หลังก่อเหตุเป็นที่พักของแจ็ค อันเทอร์เวเกอร์นักข่าวที่รัดคอโสเภณีและเป็นสถานที่ที่มีคนกระโดดตึกเสียชีวิตมากที่สุดในประวัติศาสตร์จนชาวเมืองเรียกมันว่าโรงแรมฆ่าตัวตายเอลิซาเช็คอินเข้าพักและในวันที่ 31 มกราคมเธอก็ขาดการติดต่อกับครอบครัวไปอย่างปริศนาตำรวจ LA พลิกแผ่นดินหาจนกระทั่งพวกเขาตัดสินใจปล่อยเบาะแสสุดท้ายออกมาสู่สาธารณะมันคือคลิปกล้องวงจรปิดในลิฟต์ของโรงแรมความยาว 4 นาทีที่ทำให้คนทั้งโลกต้องนอนไม่หลับลองสังเกตดูให้ดีนะครับวินาทีที่ 0.02 เธอเดินเข้ามาในลิฟต์กดปุ่มตรงแผงควบคุมรัวๆเกือบทุกชั้นแต่ประตูลิฟต์กลับไม่ยอมปิดวินาทีที่ 0.14 เธอเริ่มมีอาการแปลกๆเธอชะโงกหน้าออกไปมองซ้ายขวาที่โถงทางเดินอย่างหวาดระแวงก่อนจะกระโดดถอยกรูดกลับมาซ่อนตัวตรงมุมอับของลิฟต์ราวกับกำลังหลบซ่อนจากใครบางคนและที่หลอนที่สุดนาทีที่ 1.57 เธอเดินออกไปยืนหน้าประตูลิฟต์ทำท่าทางรายมือที่บิดเบี้ยวนิ้วมือเกร็งแปลกประหลาดเหมือนกำลังสื่อสารหรือวิงวอนกับบางสิ่งที่กล้องวงจรปิดมองไม่เห็นหลังจากที่เธอทำมือแบบนั้นเธอก็เดินหันหลังหายลับเข้าไปในความมืดของโถงทางเดินและทันใดนั้นประตูลิฟต์ที่ค้างมาตลอด2 นาทีก็ค่อยๆปิดลงและนั่นคือภาพสุดท้ายของเอลิซาแลมก่อนที่เธอจะหายตัวไปตลอดกาลตำรวจ LA นำกำลังพร้อมสุนัขดมกลิ่นค้นหาเอลิซาทุกซอกทุกมุมของโรงแรมเซซิลสุนัขดมกลิ่นตามรอยเธอไปจนถึงหน้าต่างที่เชื่อมกับบันไดหนีไฟแล้วจู่ๆกลิ่นก็หายไปเฉยเลยครับเหมือนเธอระเหยกลายเป็นไอในอากาศเวลาผ่านไปถึง2 สัปดาห์เต็มๆคดีทำท่าจะมืด8 ด้านจนกระทั่งแขกในโรงแรมเริ่มลงมาโวยวายที่ล็อบบี้ครับคู่รักนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษให้การว่าน้ำประปาในห้องพักไหลเอื้อยมากน้ำที่ใช้อาบมีกลิ่นเหม็นเน่าเหมือนสากสัตว์และที่สยองจนแทบอาเจียนคือเวลาเปิดก๊อกน้ำหรือบีบหลอดยาสีฟันเพื่อแปรงฟันน้ำที่ไหลออกมามันมีสีดำขุ่นและมีรสชาติหวานปลาแล่มผสมกลิ่นสนิมเหล็กซึ่งพวกเขาใช้น้ำนั้นดื่มและอาบมาตลอด8 วันเต็มๆผู้จัดการโรงแรมรีบสั่งให้ซานติอาโก โลเปสช่างซ่อมบำรุงขึ้นไปตรวจสอบแท้งน้ำขนาด 1,000 แกลลอนจำนวน 4 แท้งบนดาดฟ้าทันทีดาดฟ้าของโรงแรมเซซิลเป็นพื้นที่ห่วงห้ามครับประตูถูกล็อกและมีสัญญาณกันขโมยติดอยู่ช่างซ่อมบำรุงต้องปิดสัญญาณปีนลำไดเหล็กสูง3 เมตรขึ้นไปยืนบนแท้งน้ำอากาศบนนั้นเย็นเยียบเขาเดินไปที่แท้งน้ำใบหลักเอื้อมมือไปเปิดฝาเหล็กด้านบนและเมื่อเขาชะโงกหน้าลงไปดูในความมืดมิดเขาก็พบกับต้นตอของน้ำสีดำที่ทำให้ตำรวจทาง LA ต้องช็อกจนพูดไม่ออกครับต้นตอของน้ำประปาสีดำที่แขกทั้งโรงแรมใช้อาบและแปรงฟันคือร่างของเอลิซาแลมที่อยู่ในสภาพเปลือยกายลอยอืดและกำลังย่อยสลายอยู่ในแท้งน้ำครับเสื้อผ้าของเธอรวมทั้งกุญแจห้องและนาฬิกาจมอยู่ก้นแท้งที่น่าสยองไปกว่านั้นคือบริเวณภายนอกยังมีผู้คนมากมายถือป้ายประท้วงเรียกร้องให้ตำรวจตามหาเอลิซาโดยไม่รู้เลยว่าเธอนอนอืดอยู่บนดาดฟ้าเหนือศีรษะพวกเขาทั้งหมดครับทันทีที่ข่าวนี้หลุดออกไปโลกอินเทอร์เน็ตแทบจะลุกขึ้นเป็นไฟเลยครับเพราะสภาพที่เกิดเหตุมันเป็นไปไม่ได้ในทางปฏิบัติครับลองคิดตามนะครับแท้งน้ำนี้สูง3 เมตรไม่มีบันไดพาดให้ปีนขึ้นไปฝาแท้งเป็นเหล็กหนักอึ้งและที่สำคัญที่สุดคือตำรวจให้ข่าวในตอนแรกว่าฝาแท้งถูกปิดล็อกอยู่จากด้านนอกคำถามที่คาใจคนทั้งโลกคือผู้หญิงวัย 21 ปีตัวเล็กๆจะปีนขึ้นไปบนแท้งน้ำกระโดดลงไปในน้ำที่ลึกเกือบมิดหัวแล้วสามารถเอื้อมมือขึ้นมาดึงฝาเหล็กหนักๆปิดล็อกตัวเองจากด้านนอกได้ยังไงครับ
คดีนี้กลายเป็นเป้าหมายของนักสืบไซเบอร์ทั่วโลกครับทฤษฎีสมคบคิดถูกสร้างขึ้นมานับไม่ถ้วนทฤษฎีแรกเรื่องลี้ลับหลายคนเชื่อว่าเธอเล่นเกม Korean Elevator Game หรือเกมลิฟต์เกาหลีซึ่งเป็นพิธีกรรมกดลิฟต์สลับชั้นเพื่อเปิดประตูสู่โลกวิญญาณและท่าทางรายมือของเธอคือการคุยกับผีที่ตามมาเอาชีวิตทฤษฎีที่ 2ตำรวจปกปิดหลักฐานมีคนจับผิดคลิปวงจรปิดว่าเวลาในคลิปถูกตัดต่อตัวเลขวินาทีถูกเซ็นเซอร์ให้เบลอและคลิปถูกตัดให้ช้าลงมีช่วงเวลาหายไปเกือบ1 นาทีตำรวจกำลังช่วยปกปิดหน้าฆาตกรที่เป็นพนักงานโรงแรมหรือเปล่าทฤษฎีที่ 3อาวุธชีวภาพที่บังเอิญจนหน้าขนลุกในช่วงเวลาที่เอลิซาหายตัวไปย่านสกิดโรเกิดการระบาดของวัณโรคหรือทูเบอร์คูโลซิสขั้นรุนแรงและคุณรู้ไหมครับว่าชื่อของชุดทดสอบวัณโรคที่ใช้กันทั่วโลกในตอนนั้นมีชื่อย่อทางการแพทย์ว่า LAMELISA LAM ELISA ชื่อนามสกุลของเธอสลับกันเป๊ะเลยเธอรู้ความลับอะไรบางอย่างแล้วถูกองค์กรลับสั่งเก็บเพื่อปิดปากหรือเปล่าคดีทำท่าจะเป็นคดีฆาตกรรมที่สมบูรณ์แบบครับจนกระทั่งอีก4 เดือนต่อมาแพทย์นิติเวชได้เปิดเผยความลับทางวิทยาศาสตร์ที่ซ่อนอยู่ในเลือดของเธอซึ่งพลิกคดีนี้ไปตลอดกาลครับความลับที่ไขคดีที่มืดมนที่สุดใน LA ไม่ใช่ฝีมือของผีหรือองค์กรลับครับแต่ถูกซ่อนอยู่ในรายงานการชันสูตรพบหรือ autopsy reportแพทย์นิติเวชระบุสาเหตุการตายว่าอุบัติเหตุจากการจมน้ำหรือ accidental drowning ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายไม่มีสารเสพติดแต่สิ่งที่พวกเขาพบในรายงานพิษวิทยาหรือ toxicology คือคำตอบของทุกอย่างครับครอบครัวของเอลิซาให้การว่าเธอป่วยเป็นโรคไบโพล่าขั้นรุนแรงหรือ bipolar 1 disorder ซึ่งมีอาการซึมเศร้าขั้นสุดสลับกับอาการคลุ้มคลั่งและผลเลือดระบุชัดเจนว่าปริมาณยาระงับประสาทและยาต้านเสพติดในเลือดของเธอมันต่ำเกินไปพูดง่ายๆคือเธอหยุดกินยาตามที่หมอสั่งมาหลายวันแล้วครับทางการแพทย์ระบุว่าอาการขาดยาในผู้ป่วยไบโพล่าสามารถกระตุ้นให้เกิดภาวะจิตประสาทหลอนประสาทหรือ psychotic episode ผู้ป่วยจะหวาดระแวงขั้นสุดพารานอยคิดว่ามีคนกำลังตามล่าตามฆ่าคลิปในลิฟต์ที่คนทั้งโลกบอกว่าเธอรายมือคุยกับผีนั่นที่แท้จริงมันคือภาพของผู้หญิงที่กำลังหวาดกลัวสุดขีดและพยายามซ่องตัวจากฆาตกรที่เธอสร้างขึ้นในจินตนาการต่างหากครับแล้วเรื่องฝาแท้งน้ำที่ปิดล็อกล่ะสรุปก็คือตำรวจให้ข่าวผิดพลาดครับในรายงานฉบับสมบูรณ์ซานติอาโกช่างซ่อมบำรุงที่เจอศพคนแรกยืนยันในชั้นศาลว่าวันที่เขาขึ้นไปฝาแท้งมันเปิดอ้าอยู่แล้วตั้งแต่แรกเลยไม่ได้ถูกปิดล็อกไว้แม้แต่น้อยครับความผิดพลาดในการสื่อสารของตำรวจทำให้คนทั้งโลกมโนทฤษฎีฆาตกรรมไปไกลจนเกินควรและคำถามว่าเธอขึ้นไปบนดาดฟ้าที่ล็อกประตูได้ยังไงคำตอบก็คือเธอหนีออกทางหน้าต่างบันไดหนีไฟซึ่งเป็นจุดเดียวที่ไม่มีสัญญาณกันขโมยตรงกับจุดที่สุนัขตำรวจได้กลิ่นเป็นจุดสุดท้ายเธอปีนบันไดหนีไฟขึ้นไปบนดาดฟ้าปีนแทงน้ำและกระโดดลงไปเพื่อซ่อมตัวจากสิ่งที่เธอหนีแล้วเรื่องเสื้อผ้าที่หายไปอธิบายได้ด้วยหลักการแพทย์ที่เรียกว่า paradoxical undressing ครับเมื่อร่างกายมนุษย์ตกอยู่ในน้ำที่เย็นจัดจนสูญเสียความร้อนอย่างรุนแรงหรือไฮโปเทอร์เมียสมองที่กำลังจะตายจะสับสนและส่งสัญญาณผิดพลาดทำให้รู้สึกร้อนวูบว่ามแผดเผาสัญชาตญาณสุดท้ายของมนุษย์คือการพยายามถอดเสื้อผ้าทิ้งทั้งหมดกลับเมื่อระดับน้ำในแท้งน้ำค่อยๆลดลงตามการใช้งานของแขกในโรงแรมเธอที่ลอยคออยู่ไม่สามารถเอื้อมมือไปแตะขอบแท้งเพื่อปีนกลับขึ้นมาอีกได้แล้วครับมันไม่ใช่คดีฆาตกรรมห้องปิดตายแต่มันคืออุบัติเหตุที่แสนโดดเดี่ยวทรมานและน่าเศร้าที่สุดครับเหตุการณ์ของเอลิซาแลมสอนให้เราตระหนักถึงความสำคัญของการดูแลผู้ป่วยจิตเวชและการรับประทานยาอย่างต่อเนื่องครับไม่มีผีไม่มีฆาตกรมีเพียงจิตใจที่บอบบางและแตกสลายและคดีนี้ยังเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับใครที่ชอบเดินทางท่องเที่ยวคนเดียวโซโล่ทราเวลเลอร์นะครับโดยเฉพาะผู้หญิงอาการแพนิคความหวาดระแวงหรือความรู้สึกไม่ปลอดภัยเมื่อต้องนอนในโรงแรมแปลกหน้าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนครับและบางครั้งภัยคุกคามก็ไม่ได้มาจากจินตนาการแต่มาจากคนจริงๆครับเพื่อความอุ่นใจและป้องกันเหตุร้ายผมแนะนำให้ทุกคนพกตัวล็อกประตูแบบพกพาหรือ portable door lock ต่อให้โรงแรมมีระบบล็อกอัตโนมัติหรือใครจะมีกุญแจ Master Key ก็ไขเข้ามาไม่ได้ครับเพราะเราล็อกเสริมด้วยเหล็กกล้าจากด้านในอีกชั้นหนึ่ง
มันช่วยลดความหวาดระแวงและทำให้คุณหลับสนิทได้อย่างปลอดภัยมากครับผมคัดเกรดพรีเมียมที่ใช้งานง่ายและแข็งแรงที่สุดมาให้แล้วจิ้มดูพิกัดได้ที่ตะกร้าหรือลิงก์ใน description ด้านล่างเลยครับราคาหลักร้อยแต่แลกกับความปลอดภัยของชีวิตถือว่าคุ้มค่ามากครับแล้วคุณผู้ชมล่ะครับหลังจากได้ฟังความจริงจากรายงานชันสูตรทั้งหมดนี้แล้วคุณเชื่อในหลักฐานทางนิติวิทยา 100% แล้วหรือยังหรือแอบคิดว่าโรงแรมเซซิลอาจจะมีความลับสีเลือดอะไรสักอย่างที่ทางการพยายามปกปิดเราอยู่ครับคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้เลยนะครับถ้าชอบการเจาะลึกคดีแบบเนื้อเน้นไม่มโนทฤษฎีแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้แฟ้มลับ X-Fact ด้วยนะครับสำหรับคืนนี้ขอให้ทุกคนหลับฝันดีและปลอดภัยสวัสดีครับ